เศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายเราตายผ่านวันเขาไม่ได้บอกกูไล่กล้วยเขาเปลี่ยนมาแทงที่เบิดมักหมูหนี่ก็มักมันก็มักนี่ก็มักเสียค่าของเจ้าบักเรายังมาเสียใจใครสิสนใจแนวอีสานมาหางานในเมืองโลกเสียงโชคเดินตามดวงเสียงโน้นนำกับแสง